ศมีไอน้ำเป็นองค์ประกอบซึ่งไอน้ำในอากาศมีสถานะแก๊สเมื่ออากาศยกตัวสูงขึ้นไอน้ำจะควบแน่นเป็นละอองน้ำหรืออาจแข็งตัวเป็นผลึกน้ำแข็งขนาดเล็กเกิดเป็นเมฆเรามักจะสังเกตเห็นเมฆบนท้องฟ้ามีลักษณะเป็นเมฆแผ่นและเมฆก้อนเมฆที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัสเป็นเมฆก้อนที่มีลักษณะหนาก้อนใหญ่บางครั้งยอดเมฆแผ่ออกเป็นรูปพรรณโดยฐานเมฆสูงจากพื้นไม่เกิน2 กิโลเมตรและเมฆคิวมูโลนิมบัสเกิดขึ้นได้อย่างไรกระบวนการเกิดเมฆจะอธิบายการยกตัวของอากาศในธรรมชาติโดยพิจารณาจากการรวมกันของอากาศเป็นกลุ่มก้อนซึ่งคล้ายกับก้อนอากาศเราทราบมาแล้วว่าบรรยากาศในชั้นโทรโพสเฟียร์อุณหภูมิของอากาศจะลดลงตามระดับความสูงจากพื้นผิวโลกที่เพิ่มขึ้นหากพิจารณาอุณหภูมิก้อนอากาศและอุณหภูมิอากาศโดยรอบเริ่มต้นที่พื้นผิวโลกเท่ากันคือ30 องศาเซลเซียสและที่ระดับความสูง1 กิโลเมตรเท่ากันอุณหภูมิของอากาศตามระดับความสูงของบรรยากาศจะลดลงในอัตรา12 องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตรขณะที่อุณหภูมิของก้อนอากาศจะลดลงในอัตรา10 องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตรซึ่งยังไม่เกิดการควบแน่นของไอน้ำมีผลให้อุณหภูมิก้อนอากาศมีค่าสูงกว่าอุณหภูมิอากาศโดยรอบจึงเกิดการส่งเสริมการยกตัวของก้อนอากาศเมื่ออุณหภูมิก้อนอากาศลดต่ำลงทำให้ความชื้นสัมพัทธ์เพิ่มสูงขึ้นโดยที่ระดับความสูง1 กิโลเมตรพบว่าความชื้นสัมพัทธ์ 100% อากาศจะอิ่มตัวไปด้วยไอน้ำทำให้เกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำที่ความสูงและความชื้นสัมพัทธ์ 100% เกิดเป็นฐานเมฆก้อนอากาศที่เกิดการยกตัวสูงขึ้นอุณหภูมิก้อนอากาศซึ่งเกิดการควบแน่นของไอน้ำจะลดลงในอัตรา6 องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตรขณะที่อุณหภูมิของอากาศตามระดับความสูงของบรรยากาศยังคงลดลงในอัตรา12 องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตรเท่าเดิมทำให้อุณหภูมิก้อนอากาศมีค่าสูงกว่าอุณหภูมิอากาศโดยรอบเสมอก้อนอากาศจึงยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องวันที่มีอากาศร้อนจัดก้อนอากาศจะยกตัวขึ้นอย่างรุนแรงจนพัฒนาเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสซึ่งเป็นสาเหตุของพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงนั่นเองละอองน้ำในเมฆมีการเคลื่อนที่ชนกันและรวมกันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ภายในก้อนเมฆเมื่อละอองน้ำรวมตัวเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่ขึ้นจะตกลงสู่พื้นดินเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกเกิดเป็นฝนขณะที่ฝนตกจะทำให้อากาศด้านบนซึ่งเป็นอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำเคลื่อนที่ลงมาด้านล่างอย่างรวดเร็วและอากาศด้านล่างที่มีอุณหภูมิสูงกว่าเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนอย่างรวดเร็วเกิดฝนตกหนักลมแรงฟ้าแลบฟ้าผ่าและอาจเกิดลูกเห็บได้ฝนตกลดลงเรื่อยๆอากาศเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วลดลงแล้วเมฆก็สลายตัวไปจากลักษณะอากาศหลายที่กล่าวมาแล้วของพายุฝนฟ้าคะนองสามารถสรุปลักษณะผลกระทบที่จะมีต่อสิ่งมีชีวิตบนพื้นดินได้ดังนี้ลมกระโชกแรงลมแรงทำความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างต้นไม้อาคารบ้านเรือนฝนก่อให้เกิดน้ำท่วมและน้ำท่วมฉับพลันในที่ราบลุ่มที่ต่ำและเชิงเขาทำความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างสัตว์เลี้ยงสวนไร่พืชผลและอื่นๆฟ้าผ่าทำลายชีวิตมนุษย์และสัตว์เลี้ยงสิ่งก่อสร้างอื่นๆดังนั้นการหลบเลี่ยงอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองจึงควรหลบเลี่ยงจากสาเหตุดังกล่าวแล้วควรไปอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยกล่าวคือในขณะปรากฏการณ์พายุฝนฟ้าคะนองหากอยู่ในอาคารหรือบ้านเรือนที่แข็งแรงและปลอดภัยจากน้ำท่วมควรอยู่แต่ภายในอาคารจนกว่าพายุฝนฟ้าคะนองจะยุติลงซึ่งใช้เวลาไม่นานการอยู่ในรถยนต์จะเป็นวิธีการที่ปลอดภัยวิธีหนึ่งแต่ควรจอดรถให้อยู่ห่างไกลจากบริเวณที่น้ำอาจท่วมได้อยู่ห่างจากบริเวณที่เป็นน้ำขึ้นจากเรือออกจากชายหาดเมื่อปรากฏพายุฝนฟ้าคะนองเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากน้ำท่วมและฟ้าผ่าในกรณีที่อยู่ในป่าในทุ่งราบหรือในที่โล่งควรคุกเข่าและโน้มตัวไปข้างหน้าแต่ไม่ควรนอนราบกับพื้นเนื่องจากพื้นเปียกเป็นสื่อไฟฟ้าและไม่ควรอยู่ในที่ต่ำ
ซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ ไม่ควรอยู่ในที่โดดเดี่ยวหรืออยู่สูงกว่าสภาพสิ่งแวดล้อม ออกให้ห่างจากวัตถุที่เป็นสีไฟฟ้าทุกชนิด เช่นลวดโลหะ ท่อน้ำ แนวรั้วบ้าน รถแท็กเตอร์ จักรยานยนต์ เครื่องมืออุปกรณ์ทำสวนทุกชนิด รางรถไฟ ต้นไม้สูง ต้นไม้โดดเดี่ยวในที่แจ้ง And now